รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศกิจกรรมร่วมทำบุญถวายพระศิวลีเถระองค์ที่ 10 แห่งประเทศไทยณวัดเรือแข่งตำบลบางระกำอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ 17 สิงหาคม 2558 ประธานต้นบุญบุญบุ๋มกิจกรรมภายในงานพิธีเริ่มบวงสรวงถวายพระทหารเพลมอบถวายพระศิวลีปัจจัยไทยทานท้ายนี้ขอพรแด่พระศิวลีเถระมหาราชจงนำความสุขความเจริญมาสู่ทุกผู้นามตนเทินสาธุ777ณชาลิติติดต่อพิธีพุทธศาสนพิธีได้ที่อาจารย์ป๊อปโชตนพรบาวรมหาบุญบารมีโทร 082-636-1965 082-636-1965 ติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube โครงการประดิษฐานพระศิวลี777 องค์ทั่วไทยอย่าลืมกดซับสไครบ์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ1 ไลค์ 1 แชร์ 1 มหากุศลบุญบารมี ติดตาม YouTube รายการโครงการประดิษฐานพระศิวลี777 องค์ทั่วไทยขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐีบุญบารมีไพศาลสาธุ777ณชาลี